คลิปนี้ซีรีส์ชุดคดีอาญาเป็นคลิปที่1ของชุดความผิดเกี่ยวกับชีวิตนายไอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาการเลี้ยงสัตว์เรื่องนี้เป็นเรื่องของคนใจดีมีเมตตาครับเพื่อนคงเคยเห็นคนใจดีมีเมตตาที่เที่ยวเอาอาหารไปแจกจ่ายให้กับสัตว์จรจัดตามถนนตามที่สาธารณะบางคนถึงขนาดเก็บเอามาเลี้ยงไว้ในบ้านด้วยความเมตตาเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ถ้าหากสัตว์ที่เราให้อาหารหรือเอามาเลี้ยงเป็นสัตว์ดุร้ายแล้ววันดีคืนร้ายสัตว์ที่เราให้อาหารอย่างเช่นหมาเกิดไปไล่กัดชาวบ้านจนชาวบ้านเขาเดือดร้อนบาดเจ็บล้มตายเมื่อถูกถามหาความรับผิดชอบกลับบอกว่าไม่ได้เป็นเจ้าของหมาตัวนั้นเลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นยังไงคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายไม่ได้ประกอบอาชีพทนายความจึงไม่อาจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีความที่เพื่อนกำลังเผชิญอยู่เพราะการปรึกษาคดีความแต่ละเรื่องนั้นเพื่อนซึ่งเป็นตัวความต้องเอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีความของตัวเองทั้งหมดพร้อมกับเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องหรืออาจเกี่ยวข้องไปให้ผู้ให้คำปรึกษาตรวจสอบและต้องให้ข้อมูลจริงๆไปทั้งหมดโดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อยแต่ทนายความก็อาจเรียกเอาค่าวิชาชีพของเขาได้นะครับหากมีปัญหาข้อกฎหมายและต้องการความช่วยเหลือทางคดีนายไอขอแนะนำว่าควรปรึกษาปัญหาทางคดีกับทนายความที่เพื่อนรู้จักหรือขอคำแนะนำจากสภาทนายความในจังหวัดของเพื่อนซึ่งสภาทนายความจะจัดทนายความอาสาประจำไว้ทุกศาลและนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนอยากให้นำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับหรืออยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องอะไรก็ได้เชิญเลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่าเนื้อเรื่องตามคลิปนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านในชนบทแห่งหนึ่งนางสมศรีเป็นคนใจบุญสุนทานใจดีกับทุกคนช่วยเหลือเผื่อแผ่กับชาวบ้านรวมตลอดไปจนถึงสัตว์ต่างๆที่นางสมศรีพบเห็นด้วยความสงสารที่สัตว์ที่ถูกปล่อยทิ้งจะอดอยากขาดอาหารนางสมศรีจึงซื้ออาหารหรือไปขอเศษอาหารเอามาแจกจ่ายให้กับหมาจรจัดที่ตัวเองพบเห็นวันหนึ่งนางสมศรีไปเจอลูกตัวมีหมาพันธุ์ทางตัวหนึ่งถูกรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนนอนบาดเจ็บอยู่ข้างถนนนางสมศรีเกิดความสงสารจึงเก็บเอามารักษาพยาบาลที่บ้านโดยปล่อยให้หมาตัวนั้นนอนพักอยู่ใต้ถุนบ้านและหาอาหารให้มันกินและตั้งชื่อว่าดิกกี้จนลูกหมาตัวนั้นหายเจ็บแต่มันก็ไม่ยอมไปไหนแล้วมีที่อยู่ที่กินดีอย่างนี้จะออกไปอดอยากข้างนอกทำไมเมื่อลูกหมามันไม่ยอมไปไหนนางสมศรีก็เลยปล่อยให้มันอยู่ที่บ้านนั่นแหละพอเจ้าดิกกี้มันโตขึ้นก็มีนิสัยเกเรเที่ยวออกไปไล่กัดไก่เป็ดวัวควายหรือวิ่งไล่คนที่เดินผ่านรถมอเตอร์ไซค์รถจักรยานที่แล่นผ่านหน้าบ้านจนเป็นที่เบื่อหน่ายของเพื่อนบ้านพอมีเรื่องนางสมศรีก็บอกว่าไม่ได้เป็นเจ้าของหมาแค่เมตตาให้อาหารเท่านั้นเมื่อถึงฤดูติดสัตว์เจ้าดิกกี้มันก็ออกเที่ยวตระเวนนอกบ้านพอตั้งท้องก็มาออกลูกอยู่ใต้ถุนบ้านพอลูกหมาออกมานางสมศรีก็เอาลูกหมาไปแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้านวันหนึ่งเกิดเหตุร้ายขึ้นเจ้าดิกกี้ไปกัดเด็กเล็กแถวละแวกบ้านจนตายตำรวจก็มาจับนางสมศรีส่วนเจ้าดิกกี้ก็ถูกจับไปกักขังไว้
นางสมศรีให้การปฏิเสธว่าเจ้าดิกกี้ไม่ใช่หมาฉันสุดท้ายพนักงานอัยการได้ยื่นฟ้องนางสมศรีเป็นจำเลยต่อศาลนางสมศรีให้การปฏิเสธแม่ของเด็กหญิงพิมพ์ที่ถูกเจ้าดิกกี้กัดตายก็ยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งให้นางสมศรีจำเลยให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าปลงศพ 300,000 บาทและค่าขาดไร้อุปการะ 500,000 บาทรวม 800,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยแก่นางสาวสมใจผู้ร้องศาลชั้นต้นพิพากษาว่านางสมศรีจำเลยมีความผิดตามที่พนักงานอัยการโจทก์ฟ้องและให้นางสมศรีจำเลยชดใช้ค่าเสียหายให้แก่แม่ของเด็กหญิงพิมพ์จำนวน 300,000 บาทนางสมศรีจำเลยอุทธรณ์ศาลชั้นอุทธรณ์พิพากษากลับให้ยกฟ้องและให้ยกคำร้องขอให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนพนักงานอัยการโจทยื่นฎีกาในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึงศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความคือพนักงานอัยการโจทนางสมศรีจำเลยและแม่ของเด็กหญิงพิมพ์ฟังศาลฎีกาตัดสินโดยย่อว่าพฤติการที่มีการให้อาหารสุนัขจรจัดเป็นระยะเวลานานและให้นอนในบริเวณบ้านอีกทั้งยังยกลูกสุนัขที่เกิดจากสุนัขดังกล่าวแก่ผู้อื่นการกระทำดังกล่าวบ่งชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นการเลี้ยงดูสุนัขดังกล่าวอย่างเป็นเจ้าของสุนัขมิใช่เพียงการให้ความเมตตาแก่สุนัขจรจัดทั่วไปเท่านั้นดังนั้นการที่เจ้าของสุนัขทราบดีอยู่แล้วว่าสุนัขเคยกัดไก่เป็ดโคและกระบือมาก่อนแล้วหลายครั้งถือได้ว่าเป็นสัตว์ดุเจ้าของสุนัขจึงต้องควบคุมดูแลเป็นพิเศษกว่าปกติธรรมดาเพราะอาจทำอันตรายแก่ชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของผู้อื่นได้เมื่อเจ้าของสุนัขมิได้ล่ามโซ่หรือขังกรงไว้กลับปล่อยปละละเลยให้สุนัขของตนวิ่งไปทั่วหมู่บ้านได้จนเป็นเหตุให้สุนัขของตนกระทำอันตรายแก่ชีวิตของผู้อื่นงงไหมครับที่นี้เรามาดูกันสิว่าศาลฎีกาตัดสินคดีนี้ว่าอย่างไรเราแยกแยะประเด็นได้เป็นข้อดังนี้ข้อที่ 1คดีนี้พนักงานอัยการโจทยื่นฟ้องนางสมศรีเป็นจำเลยว่านางสมศรีกระทำความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและเป็นผู้ควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายปล่อยปละและเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปโดยลำพังในประการที่อาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา377นายไอขออธิบายตรงนี้ก่อนครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา377บัญญัติว่าผู้ใดควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายปล่อยปละและเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปโดยลำพังในประการที่อาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์ต้องระวังโทษจำคุกหรือปรับหรือทั้งจำทั้งปรับตามกฎหมายอาญาคำว่าผู้ใดก็หมายถึงคนหรือมนุษย์และรวมถึงนิติบุคคลซึ่งหมายถึงบุคคลตามกฎหมายเช่นบริษัทห้างหุ้นส่วนมูลนิธิกระทรวงทบวงกรมเป็นต้นนะครับและสัตว์นั้นเป็นสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายคำว่าสัตว์ดุน่าจะเข้าใจไม่ยากอย่างเช่นหมาดุลิงดุเป็นต้นส่วนสัตว์ร้ายอย่างเช่นเสือสิงโตหรือสัตว์นั้นตามปกติอาจไม่ดุก็ได้นะครับแต่ปรากฏว่าในเวลานั้นสัตว์ตัวนั้นกลับเป็นสัตว์ร้ายอย่างเช่นช้างตกมันหมาแมวที่ติดโรคหมาบ้าวัวควายที่เตลิดใจหรือสัตว์อื่นๆที่พบเห็นโดยทั่วไปก็ได้นะครับทีนี้เมื่อคนที่ควบคุมสัตว์รู้อยู่แล้วว่าสัตว์ที่ตัวเองควบคุมอยู่เป็นสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายกลับปล่อยปละและเลยคือไม่สนใจว่าสัตว์ที่ตัวเองควบคุมอยู่นั้นว่ามันจะไปอยู่ที่ไหนมันจะอยู่ยังไงก็ไม่สนใจกลับปล่อยปละและเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปโดยลำพังคือจะไปไหนก็ช่างหัวมันในประการที่อาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์แค่นี้ก็ผิดกฎหมายแล้วครับกฎหมายมาตรานี้เป็นเรื่องที่กฎหมายให้ความคุ้มครองประชาชนเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเพื่อให้เกิดความสงบสุขกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อครับข้อที่ 2นางสมศรีจำเลยให้การปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิดตามที่อัยการโจทก์ฟ้องข้อที่ 3นางสาวสมใจแม่ของเด็กหญิงพิมพ์ยื่นคำร้องขอให้ศาลสั่งให้นางสมศรีจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นค่าปลงศพ 300,000 บาทและค่าขาดไร้อุปการะ 500,000 บาทรวม 800,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยแก่นางสาวสมใจผู้ร้องนายไอขออธิบายตรงนี้ก่อนครับคำร้องที่แม่ของเด็กหญิงพิมพ์ยื่นต่อศาลเพื่อฟ้องเรียกค่าเสียหายตามคดีนี้เป็นเรื่องที่กฎหมายให้สิทธิแก่ผู้เสียหายในคลิปนี้คือนางสาวสมใจแม่ของเด็กหญิงพิมพ์ซึ่งต้องสูญเสียเด็กหญิงพิมพ์ลูกสาวอันเป็นที่รักที่ถูกหมาของนางสมศรีจำเลยกัดจนตายอันเป็นความรับผิดชอบทางแพ่งในมูลละเมิดเมื่อเป็นความรับผิดทางแพ่งโดยปกติผู้เสียหายจะต้องไปยื่นฟ้องเป็นคดีแพ่งเอาเองครับเมื่อต้องฟ้องเป็นคดีแพ่งผู้ฟ้องก็ต้องเสียค่าขึ้นศาลตามจำนวนทุนทรัพย์ที่ฟ้องตามเรื่องนี้นางสาวสมใจแม่ของเด็กหญิงพิมพ์ฟ้องเรียกค่าเสียหายรวม 800,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยค่าขึ้นศาลก็คือ 16,000 บาทและยังมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกโดยไม่รวมค่าวิชาชีพทนายความในเมื่อเราเป็นผู้สูญเสียแล้วทำไมต้องเสียเงินด้วยล่ะ
กฎหมายจึงมีการแก้ไขคือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 44/1 กำหนดให้ผู้เสียหายตามเรื่องนี้คือนางสาวสมใจแม่ของเด็กหญิงพิมพ์ยื่นคำร้องขอเรียกค่าสินใหม่ทดแทนจากนางสมศรีคนที่ทำให้ตัวเองเสียหายโดยยื่นคำร้องเข้ามาในคดีที่พนักงานอัยการโจทก์ได้ยื่นฟ้องนางสมศรีเป็นจำเลยในคดีอาญาโดยนางสาวสมใจแม่ของเด็กหญิงพิมพ์ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยโดยผู้เสียหายสามารถขอความช่วยเหลือในการทำคำร้องจากอัยการสคช.ได้ครับและถ้าผู้เสียหายดำเนินคดีไม่เป็นหรือไม่มีทนายความกฎหมายก็ให้สิทธิแก่ผู้เสียหายร้องขอให้ศาลแต่งตั้งทนายความเพื่อให้ความช่วยเหลือทางคดีได้ครับความช่วยเหลือทางคดีที่ว่ามานี้เป็นการให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยเป็นบริการฟรีของรัฐครับกลับมาที่เรื่องของเราต่อครับข้อที่ 4นางสมศรีจำเลยให้การปฏิเสธคำร้องขอให้ชดใช้ค่าเสียหายเรื่องการที่นางสมศรีเป็นจำเลยในคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ตามเรื่องนี้ถ้านางสมศรีไม่มีเงินที่จะจ้างทนายความเพื่อให้ความช่วยเหลือทางคดีถ้านางสมศรีจำเลยต้องการทนายความนางสมศรีจำเลยก็สามารถที่จะบอกศาลว่าตัวเองต้องการทนายความและขอให้ศาลแต่งตั้งทนายความให้แก่นางสมศรีจำเลยด้วยเรื่องการแต่งตั้งทนายความให้แก่จำเลยเป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดไว้เป็นการให้บริการฟรีนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่ทนายความที่ศาลแต่งตั้งให้ครับหรือถ้าหากตัวจำเลยเองเป็นคนมีเงินและรู้จักทนายความนางสมศรีจำเลยก็สามารถว่าจ้างทนายความมาต่อสู้คดีให้ได้ครับเป็นเรื่องที่จำเลยจะต้องตัดสินใจเลือกเอาเองแต่นายไอขอแนะนำว่าในการต่อสู้คดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์จำเลยไม่ต้องใช้เงินในการต่อสู้คดีแต่อย่างใดไม่ต้องหลงเชื่อใครที่อ้างว่าสามารถให้ความช่วยเหลือทางคดีได้แต่ต้องมีค่าใช้จ่ายนะเพราะรัฐเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทางคดีให้ทั้งหมดเรื่องการดำเนินคดีที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนี้เป็นเฉพาะคดีอาญาที่พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นคดีที่ประชาชนหรือราษฎรเป็นโจทก์ยื่นฟ้องคดีอาญากันเองคู่ความในคดีอาญาอย่างนี้ต้องเสียค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อข้อที่5ศาลฎีกาเห็นว่าข้อเท็จจริงที่คู่ความไม่โต้เถียงกันรับฟังเป็นที่ยุติว่าเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายอายุ2 ปี 11 เดือนเป็นบุตรของนางสาวสมใจนางสาวสมใจผู้ร้องในวันเวลาและสถานที่เกิดเหตุตามฟ้องเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายถูกสุนัขพันธุ์ผสมเพศมีกัดตามร่างกายหลายแห่งจนถึงแก่ความตายก่อนเกิดเหตุสุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายเคยกัดไก่ของนางสมบัติตายไป17 ตัวและเคยกัดไก่เป็ดโคและกระบือชาวบ้านอีกหลายครั้งข้อที่6คดีมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าจำเลยกระทำความผิดตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นหรือไม่ข้อที่7โดยโจทก์ฎีกาว่าพยานหลักฐานของโจทก์มีน้ำหนักรับฟังได้ว่าจำเลยเป็นเจ้าของและผู้ควบคุมสุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายโดยจำเลยเลี้ยงดูให้อาหารและให้สุนัขนอนบริเวณบ้านของจำเลยและออกลูกที่ใต้ถุนบ้านของจำเลยกับทั้งนางสาวเดือนและนางสาวสมชื่นมาขอลูกสุนัขจากจำเลยและบุตรสาวจำเลยเพื่อนำไปเลี้ยงข้อที่8จำเลยไม่ควบคุมดูแลสุนัขให้อยู่ภายในบริเวณบ้านเพื่อไม่ให้ไปทำร้ายสัตว์หรือผู้คนจนเป็นเหตุให้สุนัขกัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายถึงแก่ความตายนั้นข้อที่9พนักงานอัยการโจทก์มีนายพินิจปู่ของเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายเบิกความว่าสุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายเป็นของจำเลยพยานเห็นมานานประมาณ 5-6 ปีแล้วโดยจำเลยเลี้ยงดูสุนัขให้นอนในบริเวณบ้านของจำเลยข้อที่10โจทก์มีนางสาวเดือนเป็นพยานเบิกความว่าพยานเห็นสุนัขมาประมาณ5 ปีโดยสุนัขนอนอยู่ที่ใต้ถุนบ้านของจำเลยเป็นประจำจำเลยเรียกชื่อสุนัขดังกล่าวเป็นภาษาอังกฤษให้มากินข้าวพยานจำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้พยานเคยเห็นจำเลยเทอาหารใส่จานข้าวให้สุนัขกินด้วยและพยานเคยขอลูกสุนัขจากบุตรจำเลยลูกสาวของจำเลยเป็นผู้ให้ลูกสุนัขและบอกว่าเลี้ยงแต่สุนัขตัวดังกล่าวเพียงตัวเดียวข้อที่11นอกจากนั้นโจทก์ยังมีนางสาวสมชื่นเป็นพยานเบิกความว่าพยานเห็นสุนัขอยู่ในบริเวณบ้านของจำเลยโดยจำเลยและบุตรสาวเป็นผู้ให้อาหารสุนัขคลอดลูกที่ใต้ถุนบ้านของจำเลยพยานเคยขอลูกสุนัขจากจำเลยและบุตรด้วยโดยบุตรสาวจำเลยบอกว่าช่วยเอาลูกสุนัขไปเลี้ยงข้อที่12ศาลฎีกาเห็นว่าพยานโจทก์ทั้ง3เบิกความทำนองเดียวกันว่าจำเลยเป็นเจ้าของสุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายโดยจำเลยให้อาหารและให้อยู่บริเวณบ้านของจำเลยมานานประมาณ5 ปีนางสาวเดือนกับนางสาวสมชื่นเคยขอลูกสุนัขจากจำเลยและยังได้ความจากคำเบิกความของนางสาวสมชื่นอีกว่าพยานพบสุนัขดังกล่าวอยู่ในห้องน้ำบ้านของจำเลยภายหลังเกิดเหตุ
นางสาวสมชื่นและนางสาวเดือนก็ยืนยันภาพถ่ายสุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายว่าสุนัขเป็นของจำเลย ข้อที่ 13นอกจากนั้นยังได้ความจากคำให้การในชั้นสอบสวนของนายพินิจปู่ของเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายว่าบุตรสาวของจำเลยเป็นผู้นำสุนัขดังกล่าวมาเลี้ยงตั้งแต่มันยังเล็กๆข้อที่ 14จำเลยเองก็เบิกความว่าสุนัขนอนอยู่ข้างบ้านของจำเลยอันเป็นการเจือสมกับพยานหลักฐานของพนักงานอัยการโจทก์ข้อที่ 15ทั้งในชั้นสอบสวนจำเลยได้ให้การต่อพนักงานสอบสวนว่าจำเลยให้อาหารไก่เวลาเช้าและเย็นสุนัขดังกล่าวมากินข้าวด้วยเกือบทุกครั้งเป็นเวลาประมาณ2 ปีสอดรับกับคำเบิกความของพยานโจทก์ทั้ง3 ปากดังกล่าวข้อที่ 16ศาลเห็นว่าที่จำเลยเบิกความนำสืบและแก้ฎีกาว่าจำเลยไม่ใช่เจ้าของสุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายสุนัขดังกล่าวไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแน่นอนข้อที่17ศาลฎีกาเห็นว่าคำเบิกความของจำเลยขัดกับพฤติการของจำเลยที่คอยเลี้ยงดูให้อาหารและที่อยู่แก่สุนัขส่วนที่จำเลยแก้ฎีกาว่าสุนัขดังกล่าวเคยกัดไก่ของนางสมบัตินางสาวอ้อมและนายเดือนกัดโคและกระบือของผู้อื่นอีกหลายคนแต่ไม่มีผู้ใดเรียกร้องค่าเสียหายจากจำเลยนั้นศาลเห็นว่าไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าจำเลยไม่ใช่เจ้าของสุนัขเพราะบุคคลที่เสียหายอาจไม่ติดใจเอาความหรือเพราะเพื่อต้องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ข้อที่ 18ส่วนที่การสำรวจข้อมูลสุนัขของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ที่จำเลยอ้างเป็นพยานนั้นจำเลยตอบโจทก์ถามค้านว่าหากเจ้าของบ้านไม่อยู่ในขณะที่อสม.สำรวจเพื่อป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าโดยเข้าไปเพื่อสำรวจสุนัขและแมวตามบ้านต่างๆผลการสำรวจของบ้านหลังนั้นก็จะปรากฏว่าเป็นการตกสำรวจไปดังนั้นการที่ไม่ปรากฏชื่อจำเลยว่าเป็นเจ้าของสุนัขจึงมิใช่ข้อพิสูจน์หรือยืนยันได้ว่าจำเลยมิใช่เจ้าของสุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายเช่นกันข้อที่ 19ศาลเห็นว่าพยานหลักฐานและคำแก้ฎีกาของจำเลยไม่มีน้ำหนักให้รับฟังและเห็นว่าพยานหลักฐานของพนักงานอัยการโจทก์มีน้ำหนักรับฟังได้โดยปราศจากสงสัยว่าจำเลยเป็นผู้ให้อาหารแก่สุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายตลอดมาเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกันมานานราว 2-5 ปีข้อที่ 20พฤติการการกระทำของจำเลยดังกล่าวบ่งชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าจำเลยเลี้ยงดูสุนัขมานาน5 ปีและให้นอนบริเวณบ้านของจำเลยทั้งให้ลูกสุนัขที่เกิดจากสุนัขดังกล่าวแก่ผู้อื่นจำเลยเลี้ยงดูสุนัขดังกล่าวอย่างเป็นเจ้าของสุนัขไม่ใช่เพียงการให้ความเมตตาแก่สุนัขจรจัดทั่วไปเท่านั้นจำเลยจึงเป็นเจ้าของและผู้ควบคุมสุนัขที่กัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายข้อที่ 21ได้ความว่าก่อนเกิดเหตุสุนัขของจำเลยเคยกัดไก่ของนางสมบัติตายไปถึง17 ตัวทั้งยังเคยกัดไก่เป็ดโคและกระบือมาก่อนแล้วหลายครั้งถือได้ว่าสุนัขของจำเลยเป็นสัตว์ดุร้ายข้อที่ 22จำเลยซึ่งเป็นเจ้าของจึงต้องควบคุมดูแลเป็นพิเศษกว่าปกติธรรมดาเพราะอาจทำอันตรายแก่ชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของผู้อื่นได้แต่จำเลยมิได้ล่ามโซ่หรือขังกรงไว้กลับปล่อยปละและเลยให้สุนัขของจำเลยวิ่งไปทั่วหมู่บ้านได้จนเป็นเหตุให้สุนัขของจำเลยกัดทำอันตรายแก่ชีวิตของเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายการกระทำของจำเลยจึงเป็นการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นจำเลยจักต้องมีตามวิสัยและพฤติการและจำเลยอาจใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้โดยการควบคุมสุนัขให้อยู่ภายในบริเวณบ้านล่ามโซ่หรือให้อยู่กรงแต่นางสมศรีจำเลยหาได้ใช้ให้เพียงพอไม่และมิได้ควบคุมสัตว์ดุปล่อยปละและเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปตามลำพังจนทำอันตรายแก่บุคคลข้อที่ 23การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและการกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานเป็นผู้ควบคุมสัตว์ดุปล่อยปละและเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปตามลำพังจนทำอันตรายแก่บุคคลตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นที่ศาลชั้นอุทธรณ์พิพากษามานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วยฎีกาของพนักงานอัยการโจทก์ฟังขึ้นเรื่องการกระทำโดยประมาทกับการกระทำผิดโดยเจตนานายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับโดยเฉพาะคำพูดที่มักจะพูดว่าไม่ได้เจตนากลับมาเรื่องของเรากันต่อครับข้อที่ 24อันหนึ่งค่าสินไหมทดแทนที่นางสาวสมใจผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้บังคับนางสมศรีจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนและศาลชั้นต้นกำหนดให้จำเลยชดใช้เงินจำนวน 330,000 บาทนั้นแม้นางสาวสมใจผู้ร้องจะไม่ได้ฎีกานั้นนายไอขออธิบายตรงนี้ก่อนครับชีวิตมนุษย์ไม่ใช่สิ่งของจึงไม่อาจตั้งราคาเป็นเงินหรือเปรียบเทียบกับสิ่งใดๆได้แต่การทำให้ใครสักคนถึงแก่ความตายในทันทีจึงไม่อาจตั้งราคาค่าเสียหายได้
ฟังแล้วอาจขัดหูเพื่อนๆนะครับแล้วทีนี้เราจะเรียกค่าเสียหายจากการที่คนที่เรารักถูกทำให้ตายได้ไหมล่ะขอตอบเลยว่าได้ครับไหนบอกว่าจะเรียกค่าเสียหายจากการตายไม่ได้ล่ะคืออย่างนี้ครับการที่จะเรียกค่าเสียหายจากการทำละเมิดคือทำให้คนอื่นตายต้องเป็นค่าเสียหายตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะครับเช่นค่ารักษาพยาบาลค่าปลงศพหรือค่าจัดงานศพค่าขาดการงานในครัวเรือนคือต้องจ้างคนอื่นมาทำแทนคนตายหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆถามีและรวมถึงค่าขาดไร้อุปการะด้วยแล้วค่าขาดไร้อุปการะมันคืออะไรคำว่าค่าขาดไร้อุปการะหมายความถึงการที่ไม่ได้ค่าอุปการะเลี้ยงดูแล้วใครจะต้องจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูบ้างล่ะเอาตามที่กฎหมายกำหนดนะครับผู้ที่มีหน้าที่ต้องจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูต้องเป็นผู้มีหน้าที่ตามกฎหมายนะครับคือระหว่างพ่อแม่กับลูกทีนี้เมื่อเป็นหน้าที่ตามกฎหมายการเป็นพ่อแม่กับลูกกันนั้นก็ต้องเป็นพ่อแม่กับลูกตามกฎหมายด้วยระหว่างแม่กับลูกถ้าเป็นลูกที่เกิดจากผู้หญิงคนไหนลูกก็เป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของหญิงคนนั้นลูกที่ขอมาเลี้ยงโดยไม่ได้จดทะเบียนรับเป็นบุตรบุญธรรมไม่เกี่ยวนะครับแต่ในอีกทางระหว่างพ่อกับลูกไม่เหมือนกันนะครับเพราะใครสักคนที่จะเป็นพ่อตามกฎหมายได้นั้นมันต้องมีขั้นตอนตามกฎหมายด้วยนะครับการจะเป็นพ่อคนตามกฎหมายได้นั้นกฎหมายกำหนดไว้3แบบครับแบบที่1ชายและหญิงแต่งงานกันและต้องจดทะเบียนสมรสด้วยนะแล้วเกิดลูกขึ้นเด็กที่เกิดนั้นเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของชายคนนั้นเรื่องจดทะเบียนสมรสกันแม้พ่อแม่จดทะเบียนสมรสกันภายหลังเด็กเกิดก็มีผลย้อนหลังให้เด็กนั้นเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายตั้งแต่วันที่เด็กเกิดเลยครับอันนี้เป็นกรณีปกติส่วนเรื่องที่ไม่ปกติเรื่องผิดปกติหรือเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมอันนี้นายไอจะมาเล่าให้ในคลิปต่อไปนะครับแบบที่2ชายหญิงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันจะเพราะอะไรก็แล้วแต่ช่างมันก่อนแต่พ่อยินดีที่จะรับเด็กคนนั้นเป็นลูกก็ไม่ยากครับก็พากันไปที่อำเภอแล้วบอกนายอำเภอว่าจะขอจดทะเบียนรับเด็กคนนั้นเป็นลูกเมื่อจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็เป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของชายคนนั้นเหมือนกันแบบที่3อันนี้จุดเริ่มต้นเป็นแบบที่2ครับคือชายหญิงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันจะเพราะอะไรก็แล้วแต่ช่างมันก่อนแต่ชายคนนั้นไม่ต้องการให้เด็กเป็นลูกเอายังไงกันดีล่ะถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องออกแรงกันหน่อยครับคือแม่ของเด็กที่ลูกยังเล็กอายุยังไม่ครบ15ปีก็ให้ยื่นฟ้องชายที่อ้างว่าเป็นพ่อเด็กแต่ถ้าลูกอายุครบ15ปีขึ้นไปก็ต้องยื่นฟ้องชายที่อ้างว่าเป็นพ่อเอาเองฟ้องขอให้ศาลมีคำพิพากษาว่าเด็กคนนั้นเป็นบุตรส่วนใหญ่ที่นายไอเห็นมักจะเป็นเรื่องของคนรวยที่เที่ยวไปไข่ทิ้งเรี่ยราดแล้วไม่รับผิดชอบครับเรื่องนี้นายไอจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปครับเมื่อเป็นพ่อแม่กับลูกกันแล้วต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่ตามกฎหมายต่อกันนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1564 บิดามารดาจำต้องอุปการะเลี้ยงดูและให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตรในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์มีข้อน่าสังเกตนะครับกฎหมายใช้คำว่าจำต้องก็คือกฎหมายบังคับให้ต้องทำนะครับไม่ทำไม่ได้พ่อแม่ก็เลยต้องอุปการะเลี้ยงดูลูกและให้การศึกษาตามสมควรแก่ฐานะด้วยหน้าที่ของพ่อแม่ต้องมีตลอดไปไหมไม่ต้องครับมีหน้าที่แค่เด็กยังเป็นผู้เยาว์แล้วคำว่าผู้เยาว์น่ามันนานแค่ไหนกันมีอยู่2ระยะครับคือเมื่อพ้นความเป็นผู้เยาว์โดยอายุคือเด็กมีอายุครบ20ปีบริบูรณ์หรือที่เรียกว่าบรรลุนิติภาวะยังไงล่ะครับกับอีกระยะหนึ่งคือเมื่อผู้เยาว์สมรสก็บรรลุนิติภาวะเหมือนกันแต่ผู้เยาว์จะบรรลุนิติภาวะด้วยการสมรสได้นั้นจะต้องเป็นการสมรสตามกฎหมายคือจดทะเบียนสมรสกันแล้วเท่านั้นไม่ใช่การอยู่กินกันเฉยๆนะครับเมื่อเด็กบรรลุนิติภาวะแล้วพ่อแม่ก็ไม่มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์อีกต่อไปส่วนพ่อแม่จะอุปการะเลี้ยงดูต่อไปเรื่อยๆแม้บรรลุนิติภาวะแล้วกฎหมายก็ไม่ได้ห้ามนะครับทีนี้ถ้ามีใครทำให้พ่อหรือแม่ตายไปก่อนที่เด็กจะบรรลุนิติภาวะเด็กนั้นสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นค่าขาดไร้อุปการะเลี้ยงดูได้นะครับโดยนับระยะเวลาที่เหลือจนกว่าเด็กจะอายุครบ20ปีบริบูรณ์ครับส่วนในเรื่องของเราตามคลิปนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1563 บัญญัติว่าบุตรจำต้องอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาอันนี้เป็นไปทำนองเดียวกันครับแต่ที่สำคัญพ่อแม่กับลูกต้องเป็นพ่อแม่กับลูกตามกฎหมายเหมือนกันนะครับพ่อแม่บุญธรรมหรือลูกที่ขอมาเลี้ยงไม่มีสิทธินะครับหน้าที่ของลูกที่จำต้องอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่นี้กฎหมายไม่ได้กำหนดเรื่องอายุนะครับถ้าลูกแม้อายุยังน้อยแต่มีความสามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้อย่างเด็กที่ถูกเศรษฐีรับไปเลี้ยงดูเป็นลูกบุญธรรม
ก็ยังมีหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่ที่แท้จริงอยู่นะครับแล้วลูกมีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูพ่อแม่ไปถึงเมื่อไหร่ต้องอุปการะเลี้ยงดูไปจนตายเลยเหรอใช่ครับจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งแต่ถ้ามีคนทำให้ลูกตายและพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่พ่อแม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องคนที่ทำให้ลูกตายให้ชดใช้ค่าขาดไร้อุปการะครับเหมือนอย่างเรื่องในคลิปนี้กลับมาที่เรื่องของเราต่อครับข้อที่ 24 1ค่าสินไหมทดแทนที่นางสาวสมใจผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้บังคับนางสมศรีจำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนและศาลชั้นต้นกำหนดให้จำเลยชดใช้เงินจำนวน 330,000 บาทนั้นแม้นางสาวสมใจผู้ร้องจะไม่ได้ฎีกานั้นเมื่อศาลฎีกาฟังข้อเท็จจริงว่าจำเลยกระทำโดยประมาทไม่ได้ใช้ความระมัดระวังในการควบคุมเลี้ยงดูสุนัขของจำเลยซึ่งเป็นสุนัขดุและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้สุนัขของจำเลยกัดเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายถึงแก่ความตายข้อที่ 25การกระทำของจำเลยจึงเป็นความเสียหายเกิดขึ้นเพราะสัตว์จำเลยซึ่งเป็นเจ้าของสัตว์จึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่นางสาวสมใจผู้ร้องซึ่งเป็นฝ่ายที่ต้องเสียหายเพื่อความเสียหายใดๆอันเกิดแต่สัตว์นั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 433 วรรค 1ทั้งบทบัญญัติมาตรา 438 วรรค 1ให้อำนาจศาลกำหนดค่าสินไหมทดแทนว่าจะพึงใช้สถานใดเพียงใดนั้นให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดข้อที่ 26เมื่อข้อเท็จจริงฟังเป็นที่ยุติว่าเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายเป็นบุตรของนางสาวสมใจผู้ร้องขณะเกิดเหตุเด็กหญิงพิมพ์ผู้ตายอายุเพียง2 ปี 11 เดือนส่วนนางสาวสมใจผู้ร้องอายุ 29 ปีนับว่ายังมีชีวิตได้อีกยาวไกลข้อที่ 27ที่ศาลชั้นต้นกำหนดค่าจัดงานศพให้จำนวน 30,000 บาทและค่าขาดไร้อุปการะจำนวน 300,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยตามกฎหมายแก่นางสาวสมใจผู้ร้องจึงเป็นจำนวนที่เหมาะสมแล้วข้อที่ 28ศาลฎีกาจึงมีคำพิพากษากลับคำพิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์ให้บังคับคดีไปตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกตามฟ้องฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและเป็นผู้ควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายปล่อยปละและเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปโดยลำพังในประการที่อาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์จำคุก1 ปีและปรับโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด1 ปีสรุปคือการเที่ยวให้อาหารสัตว์ไปทั่วอาจติดคุกได้นะครับและถ้าเกิดความเสียหายแก่คนอื่นก็อาจเสียเงินแสนได้นะครับอ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1639/2565หมายเหตุตัวละครในเรื่องนี้เป็นตัวละครที่นายไอสมมุติขึ้นเองครับและเป็นสถานการณ์สมมุติเช่นเดียวกันโดยพฤติการแห่งคดีเป็นการเดินเรื่องตามแนวคำพิพากษาของศาลฎีกาเรื่องนี้คงเป็นแนวทางให้ผู้มีใจเมตตาสัตว์ที่ได้ตระเวนให้อาหารสัตว์ในที่สาธารณะได้คิดพิจารณากันต่อไปกันบ้างนะครับคลิปต่อไปนายไอจะมาเล่าซีรีส์คดีแพ่งเรื่องหมาอีกสักเรื่องหนึ่งครับติดตามคลิปต่อไปนะครับหากเพื่อนสนใจตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อมาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้วสามารถเปิดดูได้เลยนะครับก่อนจากกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับปิดแฟ้ม